ไปเที่ยวทะเลกลับมานะคะไปทะเลประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาต้นเงาะกุหลาบก็มีสภาพแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ตายนะคะคงจะแห้งมากนะคะอันนี้ก็ต้นขนุนต้นแจ็คฟรุตกุหลาบนะคะใบนางก็ร่วงหมดเลยไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาก็มีสภาพแบบนี้พอมาถึงกุหลาบก็เข้าสวนเลยนะคะเข้าสวนมาดูต้นทุเรียนกุหลาบกับต้นเงาะนะคะกุหลาบเสียดายนะคะฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกอันนี้ทุเรียนต้นนี้ก็6 ปีนะคะนี่โอ้โหฟื้นไหมคะนี่ไปทะเลอาทิตย์หนึ่งกลับมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเก็บบรรยากาศในสวนกุหลาบให้ดูนะคะโอ้ยสงสารสวนไปไหนไม่ได้นะคะนี่